อดิโอโฟลิโอพ่อสุวรรณวันที่เป็นไงล่ะพ่อสุวรรณวันที่ต้องไปเรื่อยจัดไม่บ่อยกันโอ้ไม่ไรขออีกทีตอบมาทางค่ายทหารอ่ะมาทางผาหมออีแดงมาทางผาหมออีแดงขอพระวิหารครับเชิญ